อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยอ๋อชื่อโจครับชื่อโจอยู่กรุงเทพครับอะไรนะลงพื้นครับลงพื้นฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยโอ้ยพายุเข้าหรือไงฮัลโหลน้องไปไหนอะฮัลโหลสวัสดีครับเอ้ยรับไปเถอะรับเอาน้องไปเลยน้องไปเลยอะช่วยก็ได้พี่ช่วยเปล่าทำอะไรอะน้องเมื่อกี้น้องทำอะไรอะฆ่าฉันให้ตายดีกว่าทีมใช่ปะอันนี้มาคนเดียวหรือมากับเพื่อนอะมาคนเดียวอ๋อโอเคอันนี้ก็มาคนเดียวเหมือนกันฟิล์มนี่อยู่ชั้นไหนครับเนี่ยเรียนอยู่ชั้นไหนอะครับป.2ป.2เหรอทุกคนไหนเห็นแล้วลมแล้วตายแล้วน้องฟิล์มเป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ยอ๋อจังหวัดเดียวกันน้องฟิล์มนี่อยู่ป.2ใช่ไหมน้องใช่ไหมแล้วน้องเคยแบบมีแฟนบ้างไหมฮะเคยมีเปล่าน้องฟิล์มเคยมีแฟนปะครับอะไรนะตอนนี้ยังมีเลยเย้พี่นี่แบบโตขนาดนี้แฟนจะไม่เคยมีเลยนะเนี่ยน้องแฟนน้องสวยปะอ้าวทำไมอะแฟนน้องชื่ออะไรอะน้องไม่ได้โมนะแต่ Oppo R17 Pro ทำให้โลกของผมเปลี่ยนไปน้องฟิล์มอะไรนะจะบอกทำไมอ้าวบอกหน่อยไม่ได้เหรอน้องฟิล์มสอนจีบสาวหน่อยดิน้องพี่จีบสาวไม่เป็นอะเวลาน้องไปจีบผู้หญิงอะน้องต้องพูดยังไงบ้างอะไม่ได้จีบชอบเองแสดงว่าน้องคนหล่อเลยใช่ปะเอ้ยคนแล้วน้องคบกันนานยังอะอ้าวก็เป็นแฟนน้องก็คบกันไงไม่ใช่เหรออ้าวสรุปมีแฟนจริงปะเนี่ยไม่ชอบแต่เขาไม่ชอบอ้าวทำไมอะแล้วไหนตอนแรกบอกว่าเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอน้องสรุปน้องคบกันอยู่ปะเนี่ยถามจริงอ้าวสรุปยังไงกันแน่น้องแล้วสรุปน้องฟิล์มนี่คบกับแฟนนานยังแบบกี่เดือนแล้วอะไรเงี้ยน้องฟิล์มก็เมื่อก่อนคือไม่ได้ชอบเขาอ้าวคือคบกันอยู่แต่น้องไม่ชอบเขาใช่ไหมหรือยังไงเมื่อก่อนนะพี่ไม่ชอบเขาแต่ตอนนี้พี่ชอบเย้ดีแล้วแถวนี้มีคนไหมเนี่ยเฮ้ยคนยิงตายแล้วเอ้ยลบเอ้ยโอ้ยเยอะช่วยด้วยเอ้าแป๊บนึงจะตายเหมือนกันแป๊บนึงมาช่วยแล้วเอ้าเดี๋ยวพี่แมนเพื่อนพี่แบบวิ่งนะเจวิ่งนะวิ่งหลบรถวิ่งไปพี่ตูนเอ้ากำเดี๋ยวพี่แก้แค้นมานี่เฮ้ยรถเอาฆ่าฉันรถฮัลโหลสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับผมเบอร์ 2นะพี่ครับผมอันนี้เรียนอยู่ชั้นไหนเหรอครับมาเรียกผมพี่เนี่ยผมทำงานแล้วครับอ๋อผมนับถือผู้ใหญ่ไงอ๋อคนเฮ้ยมานึงอ้าวคนยังไม่ได้คืนเลยมานึงยิงอยู่
คือเสียงผมมันดูแก่ขนาดนั้นเฮ้ยคนอีกแล้วแป๊บนึงนะเอาหายไปไหนแล้ววะ ผมยังไม่มีปืนเลยครับ ไม่ พี่อยู่ไหนครับ นี่ตรงนี้มีปืนอยู่นะ อ๋อผมได้แล้วผมได้แล้ว อ๋อโอเคคือเสียงผมมันดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยไม่เรียกผมพี่อ่ะ เสียงพี่หล่อมากเลยครับ อ๋อครับผมขอบคุณครับ คนพี่คน ไหน หน้าต่างพี่หน้าต่าง เดี๋ยวไหนวินโดว์บนบ้านใช่ไหมปาไปลุยกัน มันกระโดดขึ้นยางมาแล้วพี่กระโดดขึ้นยางมาแล้วบนหลังคาเลยบนหลังคารั่วเลย แป๊บนึงอุ๊ยเฮ้ยล้มมาช่วยแล้ว ยังเหลืออีกตัวพี่ยังเหลืออีกตัว แป๊บนึงเดี๋ยวช่วยก่อน ตัวนึงพี่ เฮ้ยแป๊บนึงล้มแล้ว ตรงหน้าต่าง เอ้ยอีกแล้วแป๊บนึงช่วยอยู่หมอบก่อน แบบ ปั๊มยาก่อนแป๊บนึงเอ้ยไม่มียาขอยาหน่อยได้เปล่า ได้ ขอบคุณครับเรียบตาย หน้าต่างพี่นั่น ไหนเฮ้ยอุ้ยล้มยิงก่อนอ้าว เฮ้ย ก เพื่อนไปไหนครับโอ้โหเพื่อนอยู่เกาะแก้วพี่ ำคือจริงๆผมอายุ16นะครับ ผมเพิ่งจะ18เองครับ ฮะ18หรือ78นะครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ ไอ้กอมันเห็นนะต้องบอกฟ้าอะไรมันวิ่งพี่ลงไหนครับ อ๋อผมลงไอ้นี่นะครับหอนาฬิกาเอ๊ะไม่ใช่คนเมื่อกี้ไหมไม่ใช่ ใช่ครับใช่ อ่ะใช่เหรอ พี่มี3ตัว ใช่เหรอ มี3ตัวพี่ใช่ คนเมื่อกี้นะ โอ้มาเจอกันอีกได้ไงพี่เดี๋ยวเอาใหม่นะพี่ เอ้ยยัดเช่ก็ว่าเสียงคุ้นเอ้ยคน มี3ตัวแป๊บ โอเคครับล้ม1แล้ว เสียงใครวิ่งมาแถวนี้นี่ไง ไหนครับ นี่ไงมา ไหนครับ ชัด แป๊บหนึ่งเอามันหาย อุ้ยช่วยผมด้วยครับ โอ้โห ต้องผมเลยครับต้องผมเลยหลังหลังเยอะจัดช่วยผมด้วยครับผมจะด้องแล้วครับ คันมาทางนี้ก่อนแป๊บ ขอบคุณครับ ไม่มีเลือดเลยยาก็ไม่มี ผมมีครับ ไอ้เนี่ยมาแล้ว นี่ครับยา ไอ้มนุษย์คนป่ามาแล้วครับมันมาแล้วนะไหนข้างหลังเรา แป๊บหนึ่งเรียบร้อยเกือบด้อง2 โมงเอง ไม่มียาเลยข้างบนมีไหมข้างบนมียาไหม ไม่มีเลยครับ อันนี้พี่มีแฟนยังครับเนี่ย อ๋อผมมีแล้วครับผมมีลูกแล้วครับ อ๋อพี่สอนผมจีบผู้หญิงหน่อยได้ไหม สอนไม่เป็น ใช่เปล่า ใช่สิ เอาแล้วคบกันได้ยังไงอ่ะ เอ้ยเขามาเองพี่ผมไม่ได้ไปจีบเขามาเอง อ๋อ ไปหายาก่อนไหมยาแล้วตอนเนี้ย ผมมีอันหนึงเอาไหมครับ เอา แต่มันแยกไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมเจอแล้วเดี๋ยวผมคืนให้พี่ ครับผม ต้นไม้ อุ้ยซ้ายมือ อุ้ยหอนาฬิกามีคน ครับผมเห็นแล้วครับอุ้ยโอ้โห362โอ้โหเกือบตายเดี๋ยวนะครับ กานึกว่ามันหมดไปแล้วอะไรวะมาได้ไง ขอยาอันหนึงได้ไหมครับ ไงวะผมยังไม่มีเลย เมื่อกี้ผมให้ไป2 อันเนี่ย ผมเติมหมดแล้วพี่ อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอให้เขาขึ้นมาก็ได้ครับผมมีซอง แป๊บมันอยู่บ้าน2 ชั้นเอาจอด มันลงมาเร็ว มาแล้ว มาเร็ว เฮ้ย เดี๋ยว มาแล้วเก็บก่อน เอ้ยเอ้ายิงทะลุได้ยังไง โอ้ยเดี๋ยวเล่นใหม่นะพี่เดี๋ยวเล่นใหม่นะ เดี๋ยวลองดูคราวนี้จะเจอกันอีกไหม อืม